วัสดีค่ะกลับมาพบกับการคุยลงลึกในประเด็นที่น่าสนใจกันอีกแล้วนะคะวันนี้เรามีเรื่องที่หลายคนกำลังจับตามองแล้วก็มีคำถามเยอะมากๆเลยก็คือความเป็นไปได้ในทางกฎหมายเกี่ยวกับกรณีของคุณทักษิณชินวัตรกับการคุมขังนอกเรือนจำโดยเฉพาะที่อาจจะเป็นที่บ้านจันทร์สองล่าซึ่งก็มีคำถามตามมาเยอะเลยในแง่มุมกฎหมายนะคะครับประเด็นนี้ร้อนแรงจริงๆครับซึ่งวันนี้เราจะมาลองดูกันโดยจะอิงเนื้อหาหลักๆจากบทวิเคราะห์ของคุณแก้วสรรอติโพธินะครับท่านเป็นนักกฎหมายนักวิชาการท่านได้เผยแพร่บทวิเคราะห์นี้ไว้เมื่อวันที่ 9 กันยายน 2568 ตามข้อมูลที่เราได้มานะครับบทความนี้พยายามจะชี้ให้เห็นกรอบกฎหมายราชทัณฑ์ที่เกี่ยวข้องโดยตรงเลยครับค่ะงั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจตัวกรอบกฎหมายราชทัณฑ์ของไทยในประเด็นนี้ให้มันชัดเจนขึ้นผ่านมุมมองจากบทวิเคราะห์ที่คุณแก้วสรรให้ไว้เนี่ยแหละค่ะจะได้รู้กันไปเลยว่าตามหลักการแล้วเนี่ยอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้กันแน่ใช่ครับผมเพราะว่าการเข้าใจข้อเท็จจริงทางกฎหมายนี่สำคัญนะครับมันช่วยให้การถกเถียงในสังคมเนี่ยมันอยู่บนฐานข้อมูลไม่ใช่แค่ตามกระแสข่าวลือหรือความเข้าใจที่อาจจะยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ทำให้เราเห็นภาพรวมของระบบจริงๆครับน่าสนใจมากค่ะงั้นเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะตามบทวิเคราะห์ของคุณแก้วสรรเนี่ยท่านให้ภาพรวมว่าโอกาสที่นักโทษจะได้กลับไปอยู่บ้านมีกี่แบบกี่กรณีคะเอาแบบภาพกว้างๆก่อนครับในบทความเนี่ยท่านปูพื้นให้เห็นภาพกว้างๆไว้3สถานการณ์ที่คนทั่วไปอาจจะนึกภาพตามได้นะฮะเวลาพูดถึงเรื่องนักโทษออกจากคุกไปอยู่บ้านแต่ต้องย้ำนิดนึงนะครับว่านี่คือภาพรวมความเป็นไปได้ไม่ใช่ทุกกรณีจะมีในกฎหมายไทยนะครับกรณีแรกที่ท่านพูดถึงคือการพักโทษครับหรือพักการลงโทษอันนี้จะเกี่ยวกับสุขภาพโดยตรงเลยคือถ้านักโทษเจ็บป่วยรุนแรงสุขภาพทรุดโทรมมากแบบว่าช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ได้แล้วก็อาจจะได้รับพิจารณาให้กลับไปพักฟื้นหรือรักษาตัวที่บ้านได้อ๋ออันนี้คือเรื่องสุขภาพเป็นหลักเลยนะคะแล้วอีก2สถานการณ์ที่คนอาจจะนึกถึงคืออะไรคะสถานการณ์ที่2นะครับคือบ้านของนักโทษหรืออาจจะเป็นสถานที่อื่นๆเนี่ยถูกกำหนดให้เป็นสถานที่คุมขังนอกเรือนจำอย่างเป็นทางการอันนี้สำคัญมากครับคือไม่ใช่แค่บ้านเฉยๆนะแต่บ้านหรือที่แห่งนั้นต้องผ่านกระบวนการมีการตรวจสอบแล้วก็ประกาศอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเลยว่าให้เป็นสถานที่คุมขังประเภทหนึ่งซึ่งพอประกาศแล้วเนี่ยสถานที่นี้ก็จะเปิดรับนักโทษทุกคนเลยนะครับที่มีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ที่กำหนดไว้เช่นอาจจะเป็นพวกที่โทษเหลือน้อยหรือเป็นผู้สูงอายุ ทีนี้ถ้านักโทษที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนั้นพอดีมีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ด้วยก็อาจจะได้รับพิจารณาให้ไปคุมขังที่บ้านตัวเองที่ถูกประกาศเป็นสถานที่คุมขังนั้นได้เหมือนกันครับอ๋อเข้าใจแล้วค่ะคือบ้านหลังนั้นต้องถูกเปลี่ยนสถานะกลายเป็นสถานที่คุมขังแบบเป็นทางการที่รองรับคนอื่นๆที่เข้าเกณฑ์ได้ด้วยไม่ใช่สิทธิพิเศษเฉพาะเจ้าของบ้านถูกต้องครับอันนั้นคือหัวใจเลยครับมันไม่ใช่แค่บ้านส่วนตัวแล้วแต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบราชทัณฑ์ไปเลยส่วนสถานการณ์ที่3ที่คุณแก้วสรรพูดถึงเพื่อให้เห็นภาพครบเฉยๆนะครับก็คือการที่นักโทษเจ้าของบ้านได้รับอนุญาตให้กลับไปอยู่บ้านคนเดียวเลยโดยอ้างเหตุผลว่าเป็นผู้สูงอายุหรือโทษเหลือน้อยอะไรแบบนี้ซึ่งภาพแบบนี้แหละครับที่อาจจะทำให้คนสับสนหรือเป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะนึกถึงกัน พอเห็นภาพ3แบบนี้แล้วคำถามสำคัญเลยค่ะแล้วกฎหมายราชทัณฑ์ของไทยเราจริงๆเนี่ยรองรับแบบไหนบ้างคะนี่แหละครับประเด็นสำคัญที่บทวิเคราะห์ต้องการชี้ให้ชัดเลยคือตามกฎหมายไทยที่มีอยู่ณปัจจุบันนะครับมันมีการบัญญัติรองรับไว้แค่2กรณีแรกเท่านั้นคือกรณีที่1การพักโทษเพราะป่วยหรือสุขภาพไม่ดีกับกรณีที่2การกำหนดบ้านหรือสถานที่อื่นๆให้เป็นสถานที่คุมขังนอกเรือนจำอย่างเป็นทางการส่วนกรณีที่3ที่ว่านักโทษสูงอายุหรือโทษเหลือน้อยกลับไปอยู่บ้านตัวเองได้เลยไม่ต้องมีการประกาศให้บ้านเป็นที่คุมขังรับคนอื่นด้วยอันนี้คืออันนั้นไม่มีในกฎหมายไทยปัจจุบันครับ บทวิเคราะห์ย้ำชัดเจนมากว่าไอเดียที่ว่านักโทษจะกลับไปคุมขังที่บ้านตัวเองเป็นการเฉพาะตัวโดยที่บ้านยังเป็นบ้านส่วนตัวไม่ได้ถูกประกาศในระบบเนี่ยกฎหมายไทยไม่ได้เปิดช่องให้ทำแบบนั้นได้เลยครับอ้าวเหรอคะถ้างั้นข่าวลือหรือความเข้าใจผิดที่ว่าคุณทักษิณอาจจะได้กลับไปอยู่บ้านจันทร์สองล่าเพียงเพราะเป็นผู้สูงอายุเนี่ยมันมาจากไหนกันล่ะคะทำไมคนถึงเข้าใจแบบนั้นได้ถ้ากฎหมายไม่มีช่องทางนี้ ตรงนี้แหละครับที่บทวิเคราะห์ชี้ว่าเป็นจุดที่ทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันเยอะคือคนอาจจะไปเห็น
หรือได้ยินเกี่ยวกับระเบียบกรมราชทัณฑ์บางฉบับที่ออกมาเพื่อกำหนดคุณสมบัติของนักโทษกลุ่มต่างๆที่อาจจะถูกพิจารณาให้ไปรับโทษนอกเรือนจำได้ซึ่งในระเบียบพวกนี้ก็มีการกำหนดคุณสมบัติของนักโทษสูงอายุไว้ด้วยเช่นอายุ70ปีขึ้นไปพอคนเห็นว่าคุณทักษิณอายุถึงเกณฑ์ก็อาจจะตีความหรือสรุปไปเร็วหน่อยว่างั้นก็ส่งกลับบ้านได้เลยสิโดยที่อาจจะลืมดูเงื่อนไขสำคัญอีกส่วนไปเหรอคะใช่ครับอาจจะมองข้ามเงื่อนไขสำคัญอีกครึ่งหนึ่งไปเลยคือเรื่องสถานที่ที่จะใช้คุมขังนอกเรือนจำคุณแก้วสันย้ำเลยนะครับว่าแม้ตัวนักโทษจะมีคุณสมบัติครบตามระเบียบแล้วก็ตามแต่การจะส่งไปคุมขังนอกเรือนจำณที่ใดที่หนึ่งได้เนี่ยสถานที่แห่งนั้นโดยเฉพาะถ้าเป็นที่อยู่อาศัยนะครับจะต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบคัดเลือกได้รับอนุญาตจนกระทั่งมีชื่ออยู่ในบัญชีสถานที่คุมขังนอกเรือนจำที่ประกาศเป็นทางการตามกฎกระทรวงว่าด้วยการกำหนดสถานที่คุมขังพ.ศ. 2563เสียก่อนไม่ใช่ว่านักโทษมีคุณสมบัติปุ๊บจะส่งไปบ้านไหนก็ได้หรือส่งกลับบ้านตัวเองได้เลยอัตโนมัติแบบนั้นไม่ใช่ครับ อ๋อกระจ่างเลยค่ะแสดงว่ามันต้องมี2ส่วนคู่กันเสมอคือ1คุณสมบัติของตัวนักโทษเอง2สถานะทางกฎหมายของตัวสถานที่ที่จะใช้คุมขังซึ่งสถานที่นั้นต้องผ่านการรับรองผ่านการประกาศตามกฎกระทรวงก่อนแล้วตัวกฎกระทรวงฉบับเนี้ยค่ะกำหนดรายละเอียดเรื่องกระบวนการกำหนดสถานที่เป็นยังไงบ้างคะมันยุ่งยากซับซ้อนแค่ไหนคะประเภทนักโทษที่อาจจะเข้าข่ายเลยนะฮะก็มีหลายกลุ่มเช่นพวกที่เหลือโทษจำคุกไม่มากพวกเจ็บป่วยพิการผู้สูงอายุ70ปีขึ้นไปหรืออกลุ่มผู้หญิงตั้งครรภ์หรือต้องดูแลลูกเล็กอะไรแบบนี้เป็นต้นแล้วสถานที่ที่จะใช้รองรับนักโทษแต่ละกลุ่มนี้เหมือนกันหมดไหมคะหรือว่าต่างกันไปอีกกฎกระทรวงกำหนดต่างกันไปตามกลุ่มนักโทษครับอย่างเช่นถ้าเป็นนักโทษประเภทเหลือโทษน้อยอาจจะกำหนดให้ใช้สถานที่ราชการเช่นหน่วยทหารบางที่หรืออาจจะเป็นวัดมัสยิดหรือแม้แต่ที่อยู่อาศัยก็อาจจะได้แต่ถ้าเป็นนักโทษประเภทสูงอายุหรือเจ็บป่วยกฎกระทรวงจะระบุให้ใช้ที่อยู่อาศัยเป็นหลักครับ อ๋อมีความเฉพาะเจาะจงเหมือนกันนะคะทีนี้สมมุติว่าจะกำหนดที่อยู่อาศัยสักหลังให้เป็นสถานที่คุมขังนอกเรือนจำขั้นตอนมันเป็นยังไงคะฟังดูไม่น่าจะง่ายเลยใช่ครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มีขั้นตอนที่ต้องทำตามลำดับแล้วก็เป็นระบบพอสมควรเลยครับ ตามที่บทวิเคราะห์อธิบายไว้เนี่ยคือกรมราชทัณฑ์หรือเรือนจำต้องเริ่มจากการสำรวจก่อนเลย หาที่อยู่อาศัยที่ดูแล้วเหมาะสมตามหลักเกณฑ์จากนั้นก็ต้องคัดเลือกที่ที่ผ่านเกณฑ์ แล้วก็ต้องไปดำเนินการขออนุญาตจากเจ้าของ หรือคนที่ครอบครองสถานที่นั้นๆ อย่างเป็นทางการเลยนะครับพอได้อนุญาตแล้วถึงจะเสนอเรื่องนี้ไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อพิจารณาประกาศในราชกิจจานุเบกษาจัดตั้งให้ที่นั่นเป็นสถานที่คุมขังนอกเรือนจำอย่างเป็นทางการพร้อมกับระบุไปด้วยว่าจะรองรับนักโทษประเภทไหน โหฟังดูเป็นทางการมากค่ะแล้วพอประกาศในราชกิจจาแล้วใช้ได้เลยไหมคะยังครับยังไม่จบแค่นั้น หลังจากประกาศจัดตั้งแล้วเนี่ยกรมราชทัณฑ์ยังต้องออกระเบียบเพิ่มเติมอีกนะครับเพื่อกำหนดรายละเอียดวิธีการบริหารจัดการสถานที่นั้นๆ เช่น จะควบคุมดูแลนักโทษยังไงจะจัดเจ้าหน้าที่ยังไงสิทธิหน้าที่ของผู้ถูกคุมขังจะเป็นแบบไหน แล้วก็เงื่อนไขอื่นๆที่จำเป็นในการทำงานจริงๆครับ โหเป็นระบบที่ซับซ้อนแล้วก็ต้องวางแผนรัดกุมมากๆเลยนะคะไม่ใช่แค่หาบ้านแต่รวมถึงการบริหารจัดการทั้งหมดเลยถูกต้องครับ ในบทความคุณแก้วสันถึงกับเปรียบเทียบว่ากฎกระทรวงนี้เหมือนกันวางแผนแม่บทหรือมาสเตอร์แพลนใหญ่ๆเลยนะฮะ ที่ให้เรือนจำต่างๆ ทั่วประเทศรับไปทำต่อเอง คือแต่ละเรือนจำต้องไปสำรวจหาไปคัดเลือกสถานที่ที่มีศักยภาพในพื้นที่ของตัวเอง แล้วต้องวางแผนเรื่องกำลังคน ทั้งเจ้าหน้าที่ควบคุม ทั้งคนซัพพอร์ตวางแผนเรื่องงบประมาณที่จะใช้ด้วย แล้วเสนอเรื่องทั้งหมดเนี่ยกลับมาให้กรมราชทัณฑ์ส่วนกลางพิจารณาอนุมัติ เพื่อจะบรรจุสถานที่นั้นๆ เข้าไปในบัญชีกลางของประเทศ จากนั้นกรมก็ต้องมาดูเรื่องจัดสรรทรัพยากร ทั้งคนทั้งงบ เพื่อสนับสนุนให้เรียนจำทำได้จริงอีกที มันเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยครับ
ซึ่งก็สะท้อนว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆหรือเร็วๆเลยนะคะทีนี้คำถามสำคัญที่สุดเลยค่ะจากข้อมูลในบทวิเคราะห์ของคุณแก้วสันณวันที่เผยแพร่คือ9กันยายน2568เนี่ยสถานะของบ้านจันทร์สงล้าเป็นยังไงคะได้ถูกประกาศอยู่ในบัญชีสถานที่คุมขังนอกเรือนจำแล้วหรือยังคะคำตอบตามข้อมูลที่คุณแก้วสันระบุในบทความณวันนั้นเลยนะครับคือยังไม่มีครับยังไม่มีบ้านพักอาศัยส่วนบุคคลใดๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านจันทร์สองล่าหรือบ้านหลังอื่นๆในประเทศไทยที่ผ่านกระบวนการทั้งหมดแล้วก็ได้รับการประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้เป็นสถานที่คุมขังนอกเรือนจำอย่างเป็นทางการตามกฎกระทรวงนี้เลยครับ หมายความว่าณตอนนั้นทั่วประเทศยังไม่มีการใช้บ้านส่วนตัวเป็นที่คุมขังนอกเรือนจำตามช่องทางนี้เลยเหรอคะ ใช่ครับตามบทวิเคราะห์ระบุว่ากระบวนการทั่วประเทศณเวลานั้นยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นมากๆคือแค่ขั้นตอนสำรวจและคัดเลือกสถานที่ที่มีศักยภาพเท่านั้นเองซึ่งก็คาดว่าน่าจะยังต้องใช้เวลาอีกพอสมควรเลยกว่าจะผ่านขั้นตอนขออนุญาตประกาศวางระเบียบปฏิบัติรวมถึงเตรียมเรื่องงบประมาณกำลังคนซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ต้องใช้เวลาวางแผนดำเนินการครับ อืม ถ้าอย่างนั้นก็น่าแปลกใจนะคะที่ยังมีคนจำนวนไม่น้อยเข้าใจผิด คิดว่าแค่คุณทักษิณมีคุณสมบัติผู้สูงอายุ กรมราชทัณฑ์ก็ส่งตัวกลับไปคุมขังที่บ้านจันทร์สองลาได้เลยทำไมความเข้าใจผิดนี้ถึงยังอยู่ล่ะคะ ทั้งที่กระบวนการมันซับซ้อน แล้วสถานที่ก็ยังไม่พร้อมขนาดนี้ บทวิเคราะห์ให้เหตุผลเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างคะ คุณแก้วสันย้ำประเด็นนี้อีกทีในบทความครับว่าต้นต่อความเข้าใจผิดก็น่าจะมาจากการมองด้านเดียวจริงๆนั่นแหละคือไปโฟกัสที่ระเบียบกรมราชทัณฑ์ที่กำหนดเรื่องคุณสมบัติของนักโทษพอเห็นว่ามีเกณฑ์เรื่องอายุและคุณทักษิณเข้าเกณฑ์ก็เลยอาจจะด่วนสรุปไปว่าทำได้เลย แต่กลับมองข้ามหรืออาจจะไม่รู้เรื่องข้อกำหนดในกฎกระทรวงสภาซึ่งเป็นเหมือนกฎหมายแม่ที่คุมเรื่องสถานที่โดยตรงไปใช่ไหมคะ ถูกต้องครับอาจจะลืมหรือไม่ได้ให้ความสำคัญกับกฎกระทรวงที่ออกมาคุมเรื่องสถานที่โดยเฉพาะซึ่งกำหนดชัดเจนว่าที่อยู่อาศัยใดๆก็ตามจะใช้เป็นที่คุมขังนอกเรือนจำได้ก็ต่อเมื่อผ่านกระบวนการทั้งหมดตั้งแต่สำรวจคัดเลือกขออนุญาตจนถึงประกาศในบัญชีอย่างเป็นทางการเสียก่อนและที่สำคัญคือพอประกาศแล้วสถานที่นั้นต้องทำหน้าที่เหมือนเรือนจำย่อยคือต้องเปิดรับนักโทษทุกคนที่มีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ไม่ใช่สงวนสิทธิ์ไว้ให้เฉพาะเจ้าของบ้านคนเดียวพอขาดการพิจารณาเงื่อนไขสำคัญเรื่องสถานที่ตามกฎกระทรวงนี้ไปเนี่ยการตีความหรือข้อสรุปมันก็เลยคลาดเคลื่อนไปจากหลักการจริงๆครับชัดเจนมากๆค่ะเป็นการแยกส่วนที่สำคัญจริงๆคือเกณฑ์ของคนกับเกณฑ์ของที่ต่อให้คนผ่านเกณฑ์แต่ถ้าที่ยังไม่ผ่านก็ยังทำไม่ได้แล้วนอกเหนือจากช่องทางหลักๆที่เป็นประเด็นนี้คุณแก้วสันได้ให้ข้อสังเกตถึงความเป็นไปได้อื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณทักษิณบ้างไหมคะแต่ยังอยู่ในกรอบของระบบราชทัณฑ์ครับมีการพูดถึงความเป็นไปได้อื่นๆที่ยังอยู่ภายใต้การดูแลของกรมราชทัณฑ์นะครับซึ่งอาจจะถูกมองว่าเป็นการปฏิบัติที่แตกต่างจากนักโทษทั่วไปแต่ก็ยังถือว่าอยู่ในระบบเช่นความเป็นไปได้ที่อาจจะมีการใช้บ้านพักหรือพื้นที่ควบคุมพิเศษที่อาจจะมีเตรียมไว้อยู่แล้วภายในบริเวณเรือนจำกลางบางแห่งซึ่งอันนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในการควบคุมของเรือนจำหรืออีกกรณีหนึ่งที่เป็นไปได้ตามระเบียบก็คือการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เป็นเวลานานถ้ามีเหตุผลด้านสุขภาพจริงๆซึ่งการรักษานี้ก็ยังอยู่ภายใต้การดูแลควบคุมของกรมราชทัณฑ์เหมือนกันครับมีอีกประเด็นที่มักจะถูกพูดถึงของกูไปค่ะคือเรื่องการใช้โทรศัพท์มือถือหรือการติดต่อสื่อสารเพื่อเคลื่อนไหวทางการเมืองจากข้างในเรื่องนี้บทวิเคราะห์ของคุณแก้วสันว่ายังไงคะประเด็นนี้ในบทความตอบชัดเจนและหนักแน่นมากครับว่าระเบียบของกรมราชทัณฑ์ห้ามไว้โดยเด็ดขาดครับการที่นักโทษจะใช้โทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเพื่ออะไรก็ตามโดยเฉพาะถ้าเกี่ยวกับการสั่งการหรือเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดระเบียบชัดเจนมากหากมีการทำแบบนั้นจริงๆก็ถือว่าเป็นการกระทำที่อยู่นอกกรอบกฎหมายและระเบียบปฏิบัติโดยสิ้นเชิงเลยครับแล้วถ้ามองภาพรวมสถานการณ์ของคุณทักษิณณตอนนั้นบทวิเคราะห์มีข้อสังเกตอะไรเพิ่มอีกไหมคะบทวิเคราะห์ตั้งข้อสังเกตไว้นะครับว่าการที่คุณทักษิณได้รับพระราชทานอภัยลดโทษไปก่อนหน้านั้นจนเหลือโทษจำคุกตามที่เป็นข่าวณเวลานั้นก็ถือว่าเป็นประโยชน์สำคัญที่ได้รับไปแล้วตามกระบวนการส่วนการจะรอรับประโยชน์จากการอภัยโทษในวาระสำคัญอื่นๆอีกก็เป็นเรื่องของอนาคตซึ่งถ้าดูตามปฏิทินวาระปกติก็อาจจะต้องใช้เวลารออีกพอสมควรครับแล้วมีประเด็นทางกฎหมายอื่นๆที่ยังต้องจับตาหรืออาจจะส่งผลต่อสถานการณ์โดยรวมอีกไหมคะที่บทวิเคราะห์พูดถึงไว้
ประเด็นสุดท้ายที่บทวิเคราะห์ตั้งข้อสังเกตไว้ก็คือเรื่องกระบวนการยุติธรรมในคดีอื่นๆที่อาจจะยังดำเนินอยู่ โดยเฉพาะบทบาทของปปชนะครับว่าจะมีการไต่สวนเพิ่มเติมหรือส่งฟ้องคดีอื่นๆที่อาจจะเกี่ยวข้องกับบุคคลใดอีกหรือไม่ ซึ่งอันนี้ก็อยู่นอกประเด็นการคุมขังโดยตรง แต่ก็เป็นปัจจัยทางกฎหมายที่ยังต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อไปครับ เข้าใจแล้วค่ะ ถือว่าอธิบายแง่มุมกฎหมายได้ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ งั้นเราลองมาสรุปหัวใจสำคัญจากการคุยตามบทวิเคราะห์ของคุณแก้วสันต์อติโพธิในวันนี้กันอีกครั้งนะคะ ได้เลยครับ ข้อสรุปที่เป็นแก่นหลักที่สุดเลยจากการวิเคราะห์นี้นะครับก็คือ ณวันที่บทความเผยแพร่ และภายใต้กรอบกฎหมาย ระเบียบกฎกระทรวงที่มีอยู่เนี่ยการที่จะส่งตัวคุณทักษิณชินวัตรไปคุมขังที่บ้านจันทร์สองล่าโดยอาศัยแค่เหตุผลว่าท่านเป็นผู้สูงอายุนั้น ยังไม่สามารถทำได้ตามกฎหมายครับ และเหตุผลสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของสถานที่นั่นเองใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ หัวใจหลักคือบ้านจันทร์สองล่าหรือบ้านส่วนตัวอื่นๆเนี่ยยังไม่ได้ผ่านกระบวนการที่จำเป็นครบถ้วนเลย ทั้งสำรวจคัดเลือก ขออนุญาต และที่สำคัญสุดคือ ยังไม่ได้รับการประกาศในราชกิจจานุเบกษา ให้เป็นสถานที่คุมขังนอกเรือนจำอย่างเป็นทางการเลย ตามขั้นตอนและเงื่อนไขในกฎกระทรวงปี 63 แม้แต่แห่งเดียวครับ เป็นการย้ำเตือนความแตกต่างที่สำคัญมากๆนะคะ ระหว่างคุณสมบัติของตัวนักโทษ เช่น อายุมาก ป่วย ซึ่งเป็นเงื่อนไขส่วนบุคคล กับสถานะทางกฎหมายของสถานที่คุมขัง ซึ่งเป็นเงื่อนไขเชิงระบบ เชิงโครงสร้าง และการจะคุมขังนอกเรือนจำแบบนี้ได้ ต้องผ่านเกณฑ์ทั้งสองส่วนนี้คู่กันไป จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้เลย ใช่ครับ ต้องครบองค์ประกอบทั้งคู่ คือนักโทษต้องมีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ตามระเบียบ และสถานที่นั้นก็ต้องผ่านกระบวนการและถูกประกาศรับรองอย่างถูกต้องตามกฎกระทรวงด้วย และเมื่อประกาศแล้ว สถานที่นั้นก็มีสถานะเป็นส่วนหนึ่งของระบบราชทัณฑ์ที่ต้องพร้อมรับนักโทษคนอื่นๆ ที่มีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์สำหรับสถานที่นั้นๆด้วย ไม่ใช่เป็นที่พิเศษสำหรับใครคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะครับ ค่ะ ทีเนี้ยพอเราได้เข้าใจข้อจำกัดขั้นตอนทางกฎหมายที่ค่อนข้างชัดเจนตามบทวิเคราะห์นี้แล้วนะคะ มันก็นำไปสู่คำถามชวนคิดต่อได้เหมือนกันนะคะว่า ในโลกเป็นความเป็นจริงที่อาจจะมีปัจจัยอื่นๆ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ครับ ก็อาจจะทำให้เราลองตั้งคำถามปลายเปิดไว้คิดกันต่อได้นะครับ เช่นว่า เมื่อพิจารณากรอบกฎหมาย ระเบียบที่ดูเหมือนจะชัดเจน มีขั้นตอนซับซ้อนอย่างที่เราคุยกันมาแล้วเนี่ยมันจะมีปัจจัยอื่นๆอีกไหมนอกเหนือจากตัวบทกฎหมายที่เราเห็น เช่น ปัจจัยทางการเมือง สภาพสังคม หรือแม้แต่แนวทางการปรับใช้ การตีความในทางปฏิบัติจริงๆ ที่อาจจะมีอิทธิพลต่อการบังคับใช้กฎระเบียบพวกนี้ หรืออาจจะผลักดันให้เกิดการทบทวนแก้ไขกฎระเบียบเรื่องการคุมขังนอกเรือนจำในอนาคตได้หรือเปล่า หรืออีกมุมหนึ่งคือการรับรู้ความรู้สึกของสังคมเกี่ยวกับหลักความยุติธรรมความเท่าเทียมเนี่ยมันสอดคล้องหรือแตกต่างไปจากรายละเอียดกระบวนการทางกฎหมายที่เฉพาะเจาะจงแบบที่เราคุยกันวันนี้อย่างไงคำถามเหล่านี้ก็น่าจะช่วยกระตุ้นให้มองประเด็นนี้ในมิติที่กว้างขึ้นได้นะครับโดยยังคงอยู่บนฐานความเข้าใจในหลักการทางกฎหมายที่เราพยายามทำความเข้าใจกันในวันนี้นะครับ